50 ยอดนักรบจากคลิปที่แล้วยังไม่จุใจแล้วก็บอกเลยครับว่ากระแสตอบรับในคอมเมนต์นี่เดือดระอุมากมีหลายคนถามเข้ามาเยอะเลยครับว่าคนนี้หายไปไหนหรือทำไมคนนั้นถึงไม่ติดโผใจเย็นๆนะครับประวัติศาสตร์โลกเรามันกว้างใหญ่เกินกว่าจะยัดจบในคลิปเดียวแถมคนดุคนโหดวีรกรรมโคตรเก่งเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่นั้นซะเมื่อไหร่วันนี้เราเลยจัดให้ตามคำเรียกร้องกับภาคต่อสุดเดือดที่ขนเอาอีก10 ยอดนักรบระดับตำนานมารวมไว้ที่นี่บอกเลยว่ารอบนี้พีคจัดจนบางคนเนี่ยโหดซะจนนึกว่าหลุดมาจากภาพยนตร์หรือดีไม่ดีตัวจริงของพวกเขานี่แหละที่กลายมาเป็นแรงบันดาลใจให้หนังฮอลลีวูดเอาไปสร้างซะเองซึ่งจะมีใครบ้างที่เราหยิบยกกันมาพูดถึงในคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับริชาร์ดใจสิงห์ราชสีห์ใจเด็ดผู้เดิมพันราชบัลลังก์สยบสงครามศักดิ์สิทธิ์เชื่อไหมว่ามีกษัตริย์อังกฤษอยู่องค์หนึ่งที่ตลอดรัชสมัยการครองราช10 ปีพระองค์ใช้เวลาอาศัยอยู่ในประเทศอังกฤษจริงๆรวมกันแล้วไม่ถึง6 เดือนด้วยซ้ำเพราะพระองค์เกลียดการนั่งโต๊ะทำงานในวังหลวงแต่คลั่งไคล้การสวมชุดเกราะเหล็กแบกขวานศึกควบม้าตัดหัวศัตรูอยู่แนวหน้ากลางทะเลทรายอันร้อนระอุจนได้รับฉายาว่าริชาร์ดใจสิงห์ชายที่ประชาชนรักสุดหัวใจแม้ว่าพระองค์จะแทบไม่เคยโผล่หน้ามาบริหารประเทศเลยก็ตามพระเจ้าริชาร์ดที่1แห่งอังกฤษคือกษัตริย์นักรบที่โด่งดังที่สุดในยุคกลางเมื่อพระองค์ก้าวขึ้นครองบัลลังก์สิ่งแรกที่พระองค์ทำไม่ใช่การจัดงานฉลองในวังแต่เป็นการสั่งระดมทุนขูดรีดภาษีและขายทรัพย์สินของแผ่นดินเพื่อเอาเงินทั้งหมดไปสร้างกองทัพบุกตะลุยในสงครามครูเสดครั้งที่3โดยมีเป้าหมายเดียวในชีวิตของพระองค์คือการยึดครองกรุงเยรูซาเล็มคืนมาจากยอดขุนศึกฝั่งมุสลิมอย่างสุลต่านซาลาดินผู้ทรงอิทธิพลแม้ริชาร์ดจะเป็นสุดยอดนักรบที่บ้าดีเดือดแต่พระองค์ก็เป็นกษัตริย์ที่สอบตกเรื่องการบริหารอย่างสิ้นเชิงริชาร์ดโชว์ฟอร์มโหดในสนามรบโดยการรบชนะซาลาดินซ้ำแล้วซ้ำเล่ายึดเมืองท่าสำคัญอย่างอาเครและจาฟาได้สำเร็จทว่าพระองค์กลับไม่มีกำลังพลมากพอที่จะบุกยึดและรักษาเยรูซาเล็มไว้ได้ในระยะยาวตลกร้ายขั้นสุดคือในระหว่างเดินทางกลับอังกฤษพระองค์ดันถูกจับตัวไปเรียกค่าไถ่โดยจักรพรรดิแห่งโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ทำเอาเดือดร้อนประชาชนชาวอังกฤษต้องระดมเงินภาษีจำนวนมหาศาลมาไถ่ตัวราชาสายลุยคนนี้กลับบ้านและหลังจากรอดกลับมาได้ไม่นานพระองค์ก็โดนธนูยิงถล่มใส่ในศึกย่อยๆที่ฝรั่งเศสจนแผลติดเชื้อสิ้นพระชนในสนามรบตามที่ใจปรารถนาโจนออฟอาร์คดารุณีศักดิ์สิทธิ์ผู้ขี่ม้าฝ่าเปลวเพลิงกู้ชาติฝรั่งเศสในยุคกลางที่ผู้หญิงไม่มีสิทธิ์มีเสียงแม้แต่จะเลือกชีวิตตัวเองกลับมีเด็กสาวชาวนาอายุเพียง17 ปีคนหนึ่งสามารถเดินดุยๆเข้าไปในวังเพื่อสั่งสอนกษัตริย์นำทัพทหารนับหมื่นนายไปกู้ชาติจากสงคราม100 ปีและพลิกชะตากรรมของประเทศฝรั่งเศสได้ด้วยนิมิตศักดิ์สิทธิ์เพียงอย่างเดียวนี่คือเรื่องราวของโจนออฟอาร์คหรือชานดาร์กสตรีผู้เปลี่ยนศรัทธาให้กลายเป็นคมดาบสยบกองทัพอังกฤษเธอเกิดในครอบครัวชาวนาที่ยากจนข้นแค้นท่ามกลางบรรยากาศสงคราม100 ปีระหว่างฝรั่งเศสและอังกฤษที่ลากยาวจนผู้คนสิ้นหวังในวัยเยาว์เธอเริ่มได้ยินเสียงและเห็นนิมิตจากสวรรค์สั่งให้เธอไปช่วยพระเจ้าชาร์ลส์ที่7กู้แผ่นดินคืนด้วยความแน่วแน่ระดับ 100%สาวน้อยคนนี้สามารถโน้มน้าวกษัตริย์จนยอมมอบชุดเกราะอาวุธและมอบสิทธิ์ให้เธอนำทัพลงสู่สนามรบจริงนำมาซึ่งชัยชนะที่สถานโลกที่สุดของเธอคือการบุกไปปลดแอกเมืองออร์เลองภายในเวลาเพียง9 วันพลิกโมเมนตัมของสงครามให้ฝรั่งเศสกลับมาเป็นต่อทันทีแต่ตลกร้ายของฮีโร่สายศรัทธาคือความอิจฉาและการเมืองในวังหลวงหลังจากพากษัตริย์ขึ้นครองบัลลังก์ได้สำเร็จโจนออฟอาร์คยังคงออกรบอย่างกล้าหาญจนได้รับบาดเจ็บหลายครั้งแต่สุดท้ายเธอก็ถูกพวกเบอร์กันดีพันธมิตรของอังกฤษจับตัวได้และถูกส่งให้ทหารอังกฤษพร้อมถูกตั้งข้อหาว่าเป็นพวกนอกรีดแม่มดหมอผีเพียงเพราะเธอสวมชุดเกราะทหารและตัดผมสั้นเพื่อความคล่องตัวในการรบสุดท้ายเธอถูกลงโทษด้วยวิธีที่โหดร้ายที่สุดคือการเผาทั้งเป็นบนกองฟืนในวัยเพียง19 ปีโดยที่กษัตริย์ฝรั่งเศสที่เธอเคยช่วยไว้กลับนิ่งเฉยไม่ส่งคนมาช่วยเลยสักคนแม้ร่างกายจะมอดไหม้แต่วีรกรรมของโจนออฟอาร์คกลับทรงคุณค่าจนถึงขั้นที่คริสตจักรแต่งตั้งให้เธอเป็นนักบุญและกลายเป็นนักบุญอุปถัมภ์ของประเทศฝรั่งเศสอย่างเป็นทางการในปี 1922 อีกด้วยสปาร์ตาคัสโคตรทาสเดินตายผู้ทำลายศักดิ์ศรีของกรุงโรมจนย่อยยับชายคนหนึ่งที่ไม่มีเงินไม่มีบ้านแถมมีสถานะต่ำต้อยที่สุดในสังคมคือเป็นเพียงทาสที่ถูกกักขังไว้รอวันตายในลานประลองสามารถเริ่มต้นปฏิวัติโลกได้ด้วยการใช้มีดทำครัวไม่กี่เล่มพากลุ่มเพื่อนแหกคุกแล้วขยายกำลังพลกลายเป็นกองทัพใหญ่ที่มีทหารกว่า100,000 นายบุกไปกระทืบกองทัพโรมันอันเกรียงไกรจนราบคาบอยู่หลายปีนี่คือเรื่องราวมหากาพย์ของสปาร์ตาคัส
โคตรทาสขบฏที่ทำให้วุฒิสภาโรมันต้องนอนผวาขวัญหนีดีฟอร์เดิมทีเขาเป็นชาวทราเซียนที่เคยฝึกฝนและรับราชการในกองทัพโรมันมาก่อนแต่โชคชะตาเล่นตลกทำให้เขาถูกจับและถูกขายไปเป็นทาสในโรงฝึกนักสู้กลาดิเอเตอร์ที่เมืองคาปัวในช่วง73 ปีก่อนคริสตกาลด้วยความอึดและสมองระดับอดีตทหารเขาได้รวบรวมพรรคพวกกลาดิเอเตอร์ราว70 กว่าคนใช้มีดและอุปกรณ์ในห้องครัวบุกฝ่าผู้คุมแหกคุกออกมาได้สำเร็จก่อนจะประกาศปลดแอกทาสทุกคนที่หนีออกมาจนข่าวแพร่สะพัดออกไปทำให้ทาสคนยากจนและคนนอกรีดทั่วสารทิศนับหมื่นนับแสนคนเดินทางมาร่วมทัพกับเขาจนกลายเป็นมหากองทัพปลดแอกที่พร้อมขยี้โรมสปาร์ตาคัสพากองทัพทาสรบชนะกองทัพโรมันซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนชื่อเสียงโด่งดังทว่าเมื่อกองทัพขยายใหญ่ขึ้นปัญหาภายในก็เริ่มตามมาทหารในกองทัพทาสเริ่มแตกคอขัดแย้งกันเองเพราะบางกลุ่มอยากรบต่อเพื่อล้างบางโรมแต่อีกกลุ่มรวมถึงสปาร์ตาคัสอยากพาทุกคนหนีข้ามเทือกเขาแอลฟ์กลับบ้านเกิดก่อนที่ในศึกสุดท้ายเมื่อ71 ปีก่อนคริสตกาลพวกเขาจะถูกตลบหลังโดยจอมทัพสุดเขี้ยวของโรมอย่างมาคัสลิซินิอัสแคซัสกองทัพทาสถูกล้อมและพ่ายแพ้อย่างยับเยินส่วนร่างของสปาร์ตาคัสก็สูญหายไปในกองเลือดยักษ์ในสนามรบโดยไม่มีใครพบศพของเขาอีกเลยบทสรุปของตำนานโคตรทาสรายนี้จบลงด้วยโศกนาฏกรรมอันน่าสยดสยองทหารทาสที่รอดชีวิตประมาณ 6,000 คนถูกโรมันจับตรึงกางเขนเรียงรายยาวตลอดเส้นทางแอปเปียนเพื่อข่มขวัญไม่ให้ใครกล้าลุกขึ้นมาขบฏอีกลีโอนิดัสวีรบุรุษแห่งสปาร์ตาผู้นำ300 นักรบสยบมหากองทัพในประวัติศาสตร์โลกมีการรบอยู่ครั้งหนึ่งที่ฝ่ายป้องกันรู้ตัวอยู่แล้วว่าต้องตายยกชุดไม่มีทางรอดกลับบ้านไปหาลูกเมียแต่พวกเขากลับเดินหน้าเข้าใส่สมรภูมิด้วยความกล้านี่คือวีรกรรมสถานแผ่นดินของราชาลีโอนิดัสที่1และเหล่านักรบเดนตาย300 นายที่เปลี่ยนความพ่ายแพ้ในสนามรบให้กลายเป็นตำนานอมตะที่ไม่มีวันตายไปจากความทรงจำของมนุษยชาติย้อนกลับไปในช่วง480 ปีก่อนคริสตกาลกองทัพมหึมาของจักรวรรดิเปอร์เซียภายใต้การนำของกษัตริย์เซอร์กซิสที่1ได้ยกพลขึ้นบกหมายจะบดขยี้และกลืนกินนครรัฐกรีกทั้งหมดทางรอดเดียวของพวกเขาคือต้องส่งกองทัพไปยื้อเวลาให้ได้นานที่สุดณช่องเขาเทอร์โมพิลีซึ่งเป็นช่องแคบระหว่างหน้าผาและทะเลลีโอนิดัสราชาแห่งสปาร์ตาจึงนำกองกำลังราชองครักษ์ส่วนพระองค์จำนวน300 นายพร้อมพันธมิตรกรีกอีกไม่กี่พันคนไปตั้งรับเพื่อเผชิญหน้ากับกองทัพเปอร์เซียที่ว่ากันว่ามีจำนวนนับแสนนับล้านและเมื่อสงครามเปิดฉากความแคบของช่องเขากลับทำให้จำนวนที่มากกว่าของเปอร์เซียไร้ความหมายโล่สำริดและหอกยาวของชาวสปาร์ตาปักหลักแน่นหนาดั่งกำแพงเหล็กและเลงเลือดทหารเปอร์เซียร่วงหล่นเป็นใบไม้ร่วงอยู่ถึง3 วันเต็มๆจนกระทั่งมีคนกรีกใจทรยศชื่อว่าเอฟิอัลเทสแอบไปบอกทางลับหลังเขาให้ทหารเปอร์เซียทำให้กองทัพสปาร์ตาถูกโอบล้อมจากทุกทิศทางตัดโอกาสรอดชีวิตไปอย่าง 100%บทสรุปของมหากาพย์เทอร์โมพิลีจบลงด้วยความตายอันทรงเกียรติลีโอนิดัสและนักรบสปาร์ตาทั้ง300 นายสู้ยิบตาจนลมหายใจสุดท้ายและถูกกวาดล้างจนหมดสิ้นความกล้าหาญของพวกเขาได้ปลุกจิตวิญญาณให้นครรัฐกรีกทั้งหมดเลิกกลัวเปอร์เซียและรวมพลังกันกลับมาตีโต้จนขับไล่ผู้รุกรานได้สำเร็จในที่สุดเซอร์วิลเลียมวอลเลซวีรบุรุษผู้เปล่งเสียงแห่งอิสรภาพให้ก้องกังวานตลอดกาลในยุคที่กองทัพอังกฤษมีอัศวินสวมเกราะเหล็กและอาวุธครบมือที่ทันสมัยที่สุดกลับมีอัศวินบ้านนอกชาวสกอตแลนด์คนหนึ่งลุกขึ้นมานำทัพชาวบ้านตัวเปล่าบุกเข้าขยี้กองทัพหลวงอังกฤษจนแตกพ่ายยับเยินเซอร์วิลเลียมวอลเลซคือขบฏขวัญใจคนยากผู้ที่ทำให้กษัตริย์อังกฤษต้องหลั่งเลือดและเปลี่ยนโศกนาฏกรรมของตัวเองให้กลายเป็นไฟแห่งอิสรภาพของคนทั้งชาติวิลเลียมวอลเลซผงาดขึ้นมาเป็นผู้นำในช่วงสงครามประกาศอิสรภาพสกอตแลนด์ครั้งที่1ในศตวรรษที่13เขาได้รวบรวมผู้คนและวางยุทธวิธีแบบกองโจรที่เฉียบคมนำทัพเข้าหักเหลี่ยมกองทัพอังกฤษที่เหนือกว่าทุกด้านในยุทธการที่สะพานสเติร์ลิงปี 1297 ชัยชนะครั้งนั้นยิ่งใหญ่มากจนเขาได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้พิทักษ์แห่งราชอาณาจักรสกอตแลนด์แต่เส้นทางของวีรบุรุษมักจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบหลังจากพ่ายแพ้ในเวลาต่อมาวอลเลซถูกหักหลังและถูกทหารอังกฤษจับกุมตัวได้ในที่สุดในศาลอังกฤษเขาปฏิเสธข้อหากบฏโดยให้เหตุผลอย่างเจ็บแสบว่าข้าไม่เคยภักดีต่อกษัตริย์อังกฤษแล้วข้าจะเป็นกบฏต่อมันได้อย่างไรและตำนานเล่าว่าคำพูดสุดท้ายของเขาก่อนสิ้นลมคือการตะโกนคำว่า Freedom จนก้องกังวานไปทั่วลานประหารก่อนจะถูกพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่1สั่งลงทันเขาด้วยการประหารชีวิตแบบแขวนคอควักไส้และตัด4 ท่อน
อย่างทารุณกลางกรุงลอนดอนเพื่อหวังข่มขวัญชาวสกอตแต่แผนการนี้กลับส่งผลตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงเพราะความตายอันน่าสลดของเขาไม่ได้ทำให้ชาวสกอตหวาดกลัวหากแต่มันได้กลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีที่หลอมรวมหัวใจของคนทั้งประเทศให้ลุกขึ้นสู้เพื่อล้างแค้นให้เขามิยาโมโตะมุซาชิเซียนดาบไร้พ่ายผู้ท้าทายขนบซามูไรยอดนักดาบที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นและได้รับยกย่องให้เป็นเซียนดาบที่ยิ่งใหญ่คนหนึ่งแห่งยุคกลับประสบความสำเร็จสูงสุดในชีวิตจากการใช้ไม้พายเรือเก่าๆที่เหลาเป็นดาบไม้ไปฟาดหัวคู่ต่อสู้ที่เก่งที่สุดในยุคนั้นจนร่วงล้มลงไปนอนจมกองเลือดมิยาโมโตะมุซาชิไม่ได้เก่งเพราะใช้ดาบดีแต่เขาคืออัจฉริยะนอกกรอบที่เปลี่ยนทุกอย่างในมือให้กลายเป็นอาวุธสังหารที่ไร้เทียมทานมิยาโมโตะมุซาชิมีชีวิตอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านสู่ยุคเอโดะเขาเริ่มต้นเส้นทางการต่อสู้ตั้งแต่วัยรุ่นและผ่านการดวลแบบเสี่ยงตายมามากกว่า60ครั้งโดยไม่เคยแพ้เลยแม้แต่ครั้งเดียวเขาคือผู้คิดค้นวิชาดาบสำนักนิเทนอิจิริวหรือวิชาดาบคู่ซึ่งแปลกแยกจากซามูไรทั่วไปในยุคนั้นที่มักจะจับดาบด้วย2มือนอกจากนี้เขายังเป็นซามูไรพเนจรหรือโรนินที่เดินทางไปทั่วแผ่นดินเพื่อท้าประลองกับสำนักต่างๆจนชื่อเสียงระบือไกลการเผชิญหน้าที่คลาสสิกที่สุดคือการดวลกับซาสกิโคจิโร่ยอดนักดาบผู้ครอบครองดาบยาวโมโนโฮชิซาโอะบนเกาะกันริวจิมะในปี 1612 มุซาชิใช้ยุทธวิธีปั่นประสาทคู่ต่อสู้ด้วยการมาสายเป็นชั่วโมงและในระหว่างที่นั่งเรือมาเขาก็เอาไม้พายเรือสำรองมานั่งเหลาทำเป็นดาบไม้ที่ยาวกว่าดาบของโคจิโร่เมื่อไปถึงเกาะโคจิโร่ที่กำลังโมโหสุดขีดบุกเข้าใส่ทันทีแต่มุซาชิกลับใช้ความยาวของดาบไม้พายเรือกระโดดฟาดเข้าที่แสกหน้าของโคจิโร่จนเสียชีวิตในเสี้ยววินาทีในช่วงบั้นปลายชีวิตมุซาชิได้หันเข้าหาความสงบเขาผันตัวไปเป็นศิลปินวาดภาพผู้กันจีนและเขียนคัมภีร์ระดับโลกอย่างคัมภีร์5ห่วงซึ่งบันทึกปรัชญากลยุทธ์และวิถีแห่งเต่าเอาไว้มรดกของมิยาโมโตะมุซาชิสอนให้รู้ว่านักดาบที่แท้จริงไม่ได้ใช้เพียงแค่กำลังหรือความคมของเหล็กกล้าแต่คือการใช้สติปัญญาและการเข้าใจธรรมชาติของคู่ต่อสู้ซึ่งปรัชญาของเขายังคงถูกนำมาประยุกต์ใช้ในโลกธุรกิจและการบริหารมาจนถึงทุกวันนี้ไซรัส the Great บิดาแห่งเปอร์เซียผู้พิชิตโลกโบราณด้วยคมดาบและเสรีภาพในยุคโบราณที่ผู้ชนะสงครามมักจะฉลองชัยด้วยการจับเฉลยมาเป็นทาสกวาดล้างเมืองจนราบคาบและบังคับให้ทุกคนเปลี่ยนมานับถือเทพเจ้าของตนกลับมีกษัตริย์นักรบคนหนึ่งที่บุกไปยึดครองอาณาจักรที่มั่งคั่งที่สุดแต่สิ่งแรกที่เขาทำหลังจากชนะศึกกลับเป็นการปลดปล่อยทาสทุกคนให้เป็นอิสระและบอกว่าพวกเจ้าอยากนับถืออะไรก็นับถือไปเลยตามสบายนี่คือเรื่องราวของไซรัสมหาราชชายที่เปลี่ยนคำว่าผู้พิชิตให้กลายเป็นมหาบุรุษผู้ทรงคุณธรรมของโลกไซรัสมหาราชหรือพระเจ้าไซรัสที่2แห่งเปอร์เซียคือผู้รวบรวมอาณาจักรมีเดียนบาบิโลเนียและลิเดียเข้าด้วยกันจนสามารถสถาปนาจักรวรรดิอิคิเมนิดหรือจักรวรรดิเปอร์เซียที่1ขึ้นมาได้อย่างยิ่งใหญ่เขาไม่เพียงแต่เป็นนักยุทธศาสตร์ที่ชาญฉลาดในสนามรบแต่ระบบการปกครองของเขายังถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่าเป็นหนึ่งในระบบที่ก้าวหน้าที่สุดในยุคโบราณเพราะเขาใช้วิธีรวบรวมความหลากหลายของชาติพันธุ์และวัฒนธรรมเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิแทนที่จะทำลายทิ้งนั่นเองแต่ภายใต้ภาพลักษณ์อันนุ่มนวลและใจกว้างอย่าลืมว่าเขาคือนักรบที่น่าสะพรึงกลัวด้วยเช่นกันไซรัสใช้วิธีการรบที่หลากหลายและเต็มไปด้วยไหวพริบเช่นการดัดแปลงทิศทางแม่น้ำยูเฟรติสเพื่อส่งทหารแอบมุดใต้กำแพงเมืองบาบิโลนที่ว่ากันว่าไม่มีวันแตกพังตลกร้ายก็คือแม้ความเมตตาของเขาจะทำให้แผ่นดินสงบสุขและผู้คนรักใคร่จนยกย่องให้เขาเป็นบิดาของชาติแต่จุดจบของเขากลับต้องมาตกม้าตายในสนามรบแถบเอเชียกลางในศึกที่ปะทะกับเผ่าเร่ร่อนมาสเกตาที่นำโดยราชินีโทมิริสเพื่อปกป้องชายแดนจักรวรรดิของเขาเองอัลเฟรด เดอะเกรทมหาราชผู้พิชิตกองทัพไวกิ้งกู้แผ่นดินอังกฤษในยุคที่พวกนักรบไวกิ้งป่าเถื่อนกำลังล่องเรือเข้ามาเผาทำลายปล้นสะดมและยึดครองอาณาจักรต่างๆในอังกฤษจนแทบไม่เหลือชิ้นดีกลับมีกษัตริย์หนุ่มร่างอมโรคคนหนึ่งที่มีเพียงแต่ปักหลักไม่ยอมหนีแต่เขาใช้สมองและความนิ่งสยบความบ้าเดือดของพวกคนเถื่อนจนสามารถปกป้องแผ่นดินไว้ได้และกลายเป็นกษัตริย์องค์เดียวในประวัติศาสตร์อังกฤษที่ได้รับสมญานามว่าพระเจ้าอัลเฟรดมหาราชย้อนกลับไปในศตวรรษที่9เกาะอังกฤษยังไม่ได้รวมเป็นหนึ่งแต่ถูกแบ่งเป็นอาณาจักรย่อยๆและส่วนใหญ่ก็โดนกองทัพไวกิ้งบดขยี้จนล่มสลายไปทีละแห่งเหลือเพียงอาณาจักรเวสเซ็กซ์ของอัลเฟรดเป็นปราการด่านสุดท้ายพระองค์ต้องนำทัพทำสงครามตั้งรับขับสู้กับพวกไวกิ้งอยู่นานหลายปีจนกระทั่งเกิดแมตช์หยุดโลกที่ชื่อว่ายุทธการที่เอ็ดดิงตัน
อัลเฟรดได้รวบรวมทหารกล้าบุกเข้าปะทะกับกองทัพไวกิ้งอันทรงพลังของกูทัมราชาไวกิ้งผู้เกรียงไกรและคว้าชัยชนะครั้งประวัติศาสตร์มาได้สำเร็จแต่ด้วยความเป็นกษัตริย์ที่สุขุมใจเย็นและมีเมตตาพระองค์รู้ดีว่าการฆ่ากูทัมไม่ได้ช่วยให้ไวกิ้งระลอกใหม่หยุดบุกพระองค์จึงเลือกวิธีเจรจาสันติภาพและทำสนธิสัญญาแบ่งเขตแดนกันอย่างชัดเจนไม่เพียงแค่นั้นอัลเฟรดยังได้เกลี้ยกล่อมให้กูทัมยอมเข้ารับการบัพติศมาเป็นคริสเตียนโดยที่ตัวอัลเฟรดเองยอมเป็นพ่อทูลหัวให้กับราชาไวกิ้งคนนี้ด้วยเปลี่ยนจากศัตรูคู่อาฆาตให้กลายเป็นพันธมิตรทางศาสนาไปเฉยเลยคุณงามความดีของพระเจ้าอัลเฟรดมหาราชไม่ใช่แค่การรบชนะไวกิ้งแต่คือการวางรากฐานทางกฎหมายการศึกษาและการทหารซึ่งสิ่งเหล่านี้กลายเป็นเสาหลักสำคัญที่ทำให้อาณาจักรต่างๆรวมตัวกันจนกลายเป็นประเทศอังกฤษในเวลาต่อมานั่นเองซุนวูบรมครูสายเหลี่ยมผู้กุมคัมภีร์พิชัยสงครามสถานโลกเชื่อไหมว่ามีชายคนหนึ่งที่มีชีวิตอยู่เมื่อ 2,500 กว่าปีที่แล้วแต่คำพูดและแนวคิดของเขาดังก้องมาถึงห้องทำงานของ CEO ระดับโลกและห้องวางแผนรบของกองทัพยุคปัจจุบันชายผู้บอกว่าการรบชนะ100 ครั้งไม่ได้แปลว่าคุณเก่งที่สุดแต่การสยบศัตรูได้โดยไม่ต้องรบต่างหากคือความเหนือชั้นขั้นสูงสุดขอแนะนำให้รู้จักกับวิถีแห่งซุนวูจอมทัพและนักปรัชญาผู้เปลี่ยนสนามรบให้กลายเป็นกระดานหมากรุกที่ขับเคลื่อนด้วยสติปัญญาซุนวูมีชีวิตอยู่ในยุคชุนชิวหรือราชวงศ์โจวตะวันออกยุคที่แผ่นดินจีนแตกออกเป็นเสี่ยงๆและทำสงครามฆ่าฟันกันไม่เว้นแต่ละวันพระองค์คือผู้จารึกตำราพิชัยสงครามที่ทรงอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติอย่าง The Art of War หรือตำราพิชัยสงครามซุนวูแนวคิดหลักของเขาไม่ได้เน้นที่การเกณฑ์ทหารนับแสนไปพุ่งชนตรงๆแต่เน้นการใช้ความชาญฉลาดและเล่ห์เหลี่ยมเพื่อเอาชนะด้วยต้นทุนที่ต่ำที่สุดเช่นการใช้ทูตการตัดเสบียงหรือการทำลายพันธมิตรของศัตรูจนฝั่งตรงข้ามถอดใจยอมแพ้ไปเองกลยุทธ์ของซุนวูจึงไม่ใช่เรื่องของศักดิ์ศรีแต่เป็นเรื่องของผลลัพธ์ 100%รู้เขารู้เรารบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งคือวลีคลาสสิกตลอดการที่บอกว่าถ้าคุณเข้าใจทั้งจุดแข็งจุดอ่อนของตัวเองและอ่านใจฝั่งตรงข้ามได้อย่างทะลุปรุโปร่งต่อให้สถานการณ์จะแย่แค่ไหนคุณก็ไม่มีวันแพ้ประวัติศาสตร์ของบรมครูรายนี้บอกเราว่าสงครามคือวิถีแห่งการล่อลวงใครที่คุมสติและอ่านเกมขาดกว่าคือผู้ชนะมรดกของซุนวูไม่ได้สูญหายไปตามกาลเวลาคัมภีร์ของเขากลายเป็นคัมภีร์บังคับอ่านในโรงเรียนทหารทั่วโลกรวมถึงถูกแปลงไปเป็นคัมภีร์การตลาดและการบริหารธุรกิจในปัจจุบันเพราะในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันอันดุเดือดคนที่ใช้เหลี่ยมและสมองอย่างเข้าใจธรรมชาติมนุษย์แบบซุนวูเท่านั้นที่จะยืนระยะเป็นผู้ชนะคนสุดท้ายได้บูดิก้าบุผาเหล็กผู้เผากรุงลอนดอนเป็นทะเลเพลิงในยุคที่จักรวรรดิโรมันกำลังเรืองอำนาจและแผ่ขยายแสนยานุภาพไปทั่วโลกจนไม่มีใครกล้าหือกลับมีผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นเพียงราชินีชนเผ่าพื้นเมืองลุกขึ้นมาตั้งกองทัพล้างแค้นทุบเมืองหลวงของโรมันจนแหลกเป็นผุยผงและสังหารทหารโรมันไปมากกว่า 80,000 ศพจนทำเอาจักรพรรดิโรมันถึงกับสั่นสะท้านและคิดจะถอนทัพหนีกลับบ้านนี่คือเรื่องราวมหากาพย์ความแค้นของราชินีบูดิก้าผู้ก้าวขึ้นเป็นราชินีของเผ่าไอซินีซึ่งเป็นหนึ่งในชนเผ่าเซลติกในดินแดนอังกฤษตั้งแต่อายุเพียง 18 ปีจากการแต่งงานกับกษัตริย์พราซูทากัสแต่จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญเกิดขึ้นเมื่อกษัตริย์สิ้นพระชนม์แทนที่โรมันจะเคารพสัญญาพันธมิตรพวกเขากลับหักหลังด้วยการเข้ายึดครองราชอาณาจักรขโมยทรัพย์สินยึดที่ดินและกระทำการย่ำยีศักดิ์ศรีของบูดิก้าและลูกสาวอย่างโหดร้ายแต่ท่ามกลางความสิ้นหวังนั้นบูดิก้ากลับใช้ความแค้นปลุกระดมเผ่าไอซินีและพันธมิตรเซลติกรวบรวมเป็นมหากองทัพสายเดือดบุกประจันหน้ากับโรมันทันทีกองทัพของบูดิก้าบุกตะลุยทำลายล้างและเผาเมืองสำคัญใต้การควบคุมของโรมันจนวอดวายรวมถึงเมืองใหญ่อย่างลอนดิเนียมหรือกรุงลอนดอนในปัจจุบันจนราบคาบอย่างไรก็ตามความดิบและบ้าพลังของนักรบชนเผ่าก็เดินทางมาถึงทางตันในยุทธการสุดท้ายที่วอตลิงสตรีทเมื่อกองทัพเซลติกจำนวนมหาศาลขี่ม้าบุกเข้าชนค่ายกลรูปสามเหลี่ยมของทหารโรมันผลลัพธ์คือพวกเธอพ่ายแพ้ยับเยินและเพื่อไม่ให้ตัวเองต้องตกเป็นเฉลยศึกไปโดนโรมันทรมานประจานบูดิก้าจึงเลือกที่จะดื่มยาพิษฆ่าตัวตายในสนามรบปิดฉากชีวิตนักสู้หญิงผู้ทรนงลงอย่างสมศักดิ์ศรีและนี่ก็คืออีก10 ยอดนักรบที่โชว์ให้เห็นว่าคำว่าตัวตึงของจริงมันสะกดยังไงเป็นไงครับดุเดือดเลือดพล่านสมกับการรอคอยไหม บอกเลยว่าแต่ละคนนี่วีรกรรมดุดันไม่เกรงใจใครของจริงเพื่อนๆชอบคนไหนมากที่สุดหรือคิดว่าในบรรดาทั้งหมดนี้ใครเก่งกาจที่สุดในปฐพีลองคอมเมนต์จัดอันดับในใจของพวกคุณมาแลกเปลี่ยนกันหน่อยครับถ้าชอบคอนเทนต์ประวัติศาสตร์เข้มข้นแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกด Subscribe ติดตามช่องของเราเพื่อที่คุณจะไม่พลาดตำนานบทต่อไป
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ